คุณเปิดเข้ามาได้ยังไงคุณราตรีผมลองเลื่อนดู มันเปิดได้ เปิดไปเปิดมา ผมมาที่นี่ ผมจะมาถามคุณเรื่องชุด พอจะมีชุดเก่าๆให้ผมยืมไหม คืนนี้ผมต้องใช้มัน ถึงฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่ให้คุณใช้มัน ผมอยากจะลื้อตู้เสื้อผ้าคุณดู อยากได้ชุดปาร์ตี้เก๋ๆสักหน่อย คิดได้ไงนะ ผมจะส่งนงนาถเข้าประกวด คุณควรจะช่วยเหลือผม ไปเป็นพี่เลี้ยงนงนาถหน่อย แล้วอีจิ๋มล่ะ นางไปศัลยกรรมที่เกาหลีแล้วล่ะ โถแย่ล่ะ นางคิดว่านางไปสันมาแล้วจะสวยเหร มั อน ก็ไม่แน่ ถึงหน้ามันจะแย่กว่าปวก มันอาจจะสวย เผลอๆมันอาจจะสวยกว่าคุณอีก แล้วสรุปคุณจะเป็นพี่เลี้ยงไหม ว่าไง ลีลามากงั้นไปล่ะ ผมจะหาคนอื่นมาช่วยนงนาถแทน ใคร ใครก็ได้ ที่สวยกว่าคุณ ถ้าไม่ใช่ฉัน ไม่มีใครนอกจากฉันที่จะเป็นพี่เลี้ยงที่เลิศสุด คุณคิดว่าคนไม่สวยคนอื่น จะแทนที่ฉันได้เหรอ ไม่ เจ๊มาทำอะไรอ่ะ ฉันจะเป็นพี่เลี้ยงเธอเข้าประกวด เพียงไกลบังคับเจ๊มาเหรอ ใช่ ฉันก็เต็มใจด้วยนะ เธอกับฉันเราจะได้แลกกัน ฉันดีใจที่ได้เป็นพี่เลี้ยงเธออ้าวผู้ชาย ขอจับมือหน่อย กลิ่นมือหอมมาก ฉันจะกินน้ำแต่ไม่ดีกว่า ฉันอยากกินผัวแกเดี๋ยวนี้เลย ฉันว่าอย่างน้อย รอคืนนี้ก็ได้ ก็น่าจะสนุกกว่านี้ ฉันอยากทำผม แต่ฉันลืมไปว่าเมื่อตอนวัยรุ่นฉันก็ไม่มีผม ก็ตั้งแต่ตอนที่ฉันเล่นอีโลนซ่ามันแซ่บมาก ฉันว่าเราดูชุดดีกว่า ใครออกแบบชุดอ่ะ ฉันเอง เกรียงไกรบอกให้ฉันหาชุดให้เธอ ให้เธอเข้าประกวดเวทีนางงามหน้าเดียว ฉันยังคิดว่าชุดนี้น่าจะเหมาะกับเธอนะนงนาถ มันเก๋มาก ฉันพร้อมจะตัดให้เธอนะ แต่เธอต้องไปของงบรัฐบาลมาก่อน ถึงมันจะเป็นเรื่องยากมาก แต่เราก็ต้องช่วยกันทำ ชุดนางงามหน้าเดียวที่ดีที่สุด